ขณะที่ประกาศฉบับ 13 ฉบับสุดท้ายของเหตุการณ์พายุอัศนีตีหนึ่งที่ผ่านมาพายุไซโคลนอัศนีอยู่บริเวณชายฝั่งประเทศอินเดียตอนกลางนะคะและตอนนี้จากไซโคลนได้อ่อนกำลังลงเป็น depression แล้วค่ะตีสี่ความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางอยู่ที่55 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะกำลังเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกค่อนข้างใต้เล็กน้อยอย่างช้าๆคาดว่าจะอ่อนกำลังในลำดับต่อไปพายุลูกนี้ไม่ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยโดยตรงนะคะแต่ว่าจะทำให้ลมที่ปกคลุมประเทศไทยมีกำลังปานกลางดังนั้นประเทศไทยจะมีฝนตกต่อเนื่องตกหนักบางแห่งในช่วงนี้ค่ะท่านผู้ชม